สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธาจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องเชือกผูกคอปอผูกศอกและเห็นแจ้งด้วยปัญญาเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสสดับรับฟังธรรมะคำสอนในทางพุทธศาสนาพร้อมกับการนั่งสมาธิภาวนานั่งวิปัสสนากรรมฐานการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิให้ได้การนั่งขัดสมาธินี้ง่ายคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนาพุทโธให้หลับตานอกแต่ตาในตาใจไม่ให้หลับคำว่าหลับตานั้นให้เข้าใจด้วยตานอกนี้กิเลสราคะโทสะโมหะมันชอบดูรูปไม่ว่ารูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเข้าของรูปทรัพย์สินเงินทองรูปแก้วแหวนแสนสิ่งที่มนุษย์สมมุติว่าดีจิตหลงอันนี้มันชอบยังไงเพราะว่าชอบมันจะได้เวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ไม่ให้มีที่สิ้นสุดลงไปได้ฉะนั้นพวกเครื่องประดับประดามนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนั้นความพอใจความดีใจจึงได้เอามาคล้องคอไว้เป็นเชือกผูกคอเป็นเชือกผูกคอเป็นปอผูกศอกมัดไว้ให้อยู่ในวัฏฏะสงสารให้มีความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์จึงหนีไม่พ้นหนีไปไหนไม่ได้ตายไปแล้วมันก็กลับมาเกิดอีกเกิดมาแล้วมันก็มาลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างนี้แหละในโลกในวัฏฏะสงสารแต่ว่าคนอื่นจะไปแก้ไขให้ไม่ได้คือใจของตัวเองจะเลยรู้เข้าใจแล้วก็แก้ไขพิจารณารวมจิตรวมใจเข้าไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวที่ท่านให้ภาวนาพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกนั้นต้องการจิตสงบจิตตั้งมั่นจิตเป็นสมาธิภาวนาแล้วจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนานั่นแหละจะได้กำหนดพิจารณารูปนามกายใจของตัวเราของบุคคลผู้อื่นหรือทั้งโลกนี่แหละจนเห็นแจ้งลงไปในหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงหลักทุกขังคือความเป็นทุกข์หลักอนัตตาคือว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา
ที่เราต้องการอยู่ก็ไม่ใช่ของเราเพราะว่าสิ่งทั้งหลายที่จิตใจมนุษย์คนเรามายึดเอาถือเอานับตั้งแต่รูปนามกายใจตัวตนของเราออกไปจนถึงบุคคลผู้อื่นสัตว์ตัวอื่นและวัตถุธาตุทั้งหลายที่มนุษย์เอามาก่อสร้างประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นเป็นที่อยู่อาศัยบ้านเรือนก็ตามสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ภาวนาพิจารณาให้ดีมันเป็นเครื่องติดเครื่องข้องพาให้จิตใจนั้นไปไหนไม่ได้มันมัดไว้ในใจใจมันมัดอารมณ์ไว้อารมณ์มันมัดจิตไว้ก็เลยไปไม่ได้เมื่อไปไม่ได้ก็เหมือนกับว่ามันร้องอยู่อย่างนั้นแหละเหมือนโคตัวน้อยๆเมื่อสัตว์มันกัดเข้าไปกำลังมันสู้นักสู้เสือสู้อะไรไม่ได้มันก็ร้องออกแต่มันก็ไม่ออกมันเอาจนถึงตายตัณหาในใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันคล้องอยู่มันครอบอยู่ครอบงำอยู่นอกจากวัตถุเข้าของนอกจากสิ่งเหล่านี้ก็มีมากมายที่จิตมันคล้องมันติดอยู่คนโบราณอาจารย์เมื่อเก่าเพิ่นยังตั้งเป็นโครงเป็นเครื่องเตือนใจของจิตหลงอันนี้ว่าตัณหาลักโลกเหมือนเชือกผูกคอธรรมดาเชือกผูกคอมันไปไหนไม่ได้เหมือนเขามัดคอมัดกระบือก็มัดคอมันเมื่อเชือกดีมัดคอแล้วไปไหนไม่ได้มันแก้เองก็ไม่ได้ถ้าคนไม่แก้ให้ก็อยู่อย่างนั้นแหละนี่ว่าตัณหาลักลูกเหมือนเชือกผูกคอตัณหาลักผัวลักเมียเหมือนปอผูกศอกเขาว่าคำว่าผูกศอกก็คือว่ามัดมือมัดศอกมัดแขนหรือว่าไพร่ไปทางหลังแล้วก็มัดไว้อย่างนั้นแหละถ้าคนอื่นไม่แก้ให้ก็แก้ไม่ได้เขามัดมือไว้แล้วข้างหลังตัณหารักผัวรักเมียเหมือนปอผูกศอกเมื่อผูกศอกแล้วก็ไปไหนไม่ได้ละถ้าอวดดีไปเดินไปก็ล้มแล้วก็ลุกไม่ได้แล้วบัดนี้ตัณหารักวัตถุเข้าของก็ไม่ใช่ของเล่นท่านว่าตัณหารักวัตถุเข้าของนี้เหมือนปอกซุปตีนเหมือนมัดตีนก็ว่าได้เหมือนปอกซุปตีนคนเราที่ใหญ่มาหลายสิบปีย่อมเห็นเวลาเขาเอาช้างไปปล่อยไว้ธรรมดาช้างตัวมันใหญ่จะไปมัดไปยังมันไม่ฟังแหละเขาต้องเอาปอกซุปตีนมันไว้ปอกเขาก็เอาหวายเป็นเส้นมาทำเป็นปลอกคือว่าเอาใส่ขาหน้ามันไว้ทั้งสองขาเวลามันไปทางไหนมันก็เต้นก็ยกไปมันติดปอกมันท่านเปรียบอุปมาเหมือนว่าจิตคนเราไม่ภาวนาละกิเลสมันเหมือนใส่ปอกตีนใส่ตีนคนก็ได้แต่ว่าปอกที่เราเห็นได้ชัดข
เขาใส่ตีนช้างตีนมันใหญ่แรงมันมากเขาเอาหวายเส้นใหญ่ๆโบราณถักเป็นบ่วงแล้วก็รวมกันไว้เวลามันจะไปทางไหนมันก็เต้นเอาข้างหน้ามันย่างออกไปไม่ได้เอาขาหลังกระโดดไปเป็นนั่นแหละนั้นเขาจึงเรียงไว้ว่าตัณหารักลูกรักเต้านั้นเหมือนเสือกผูกคอตัณหารักผัวรักเมียเหมือนปอผูกศอกตัณหารักวัตถุเข้าของเหมือนปอกซุปตีนเมื่อถึงขั้นนี้แล้วไปไหนไม่ได้ลืนตาแมบอยู่เท่านั้นแหละไปก็ไม่ได้แล้วก็นั่งเฝ้าอยู่เหมือนลิงเขามัดใส่ต้นไม้แล้วก็นั่งเฝ้าไปไหนไม่ได้มันคาเชือกเล็กจิตใจคนเราไม่ภาวนาไม่ภาวนาให้ดีแล้วไม่ได้มันติดอยู่ที่นี่แหละหลวงพี่หลวงพ่อทั้งหลายออกพรรษาขาดจะศึกก็เพราะว่ามันนี่แหละ3-4อย่างมันมัดไว้มันไม่ได้ปล่อยละแม้ทางนอกมันเป็นอิสระอยู่แต่ภายในจิตมันยังมัดอยู่ไม่ว่าใครๆทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ปอกตีนเหล่านี้มันมัดทั้งนั้นแหละจงภาวนาดูมันจริงหรือไม่จริงโบราณแต่งไว้แล้วเราก็ให้พากันแก้ตัณหารักโลกเหมือนเชือกผูกคอแก้มันได้อย่างไรผู้มีแล้วก็เรียกว่าแก้ผู้ยังไม่มีก็อย่าไปมีมันลูกนะเมื่อลูกไม่มีมันก็ไม่มีปอกไม่มีเชือกผูกคอไปทางไหนก็ง่ายตัณหารักผัวรักเมียเหมือนมัดหลังไพ่ไว้ปอผูกศอกเชือกผูกศอกผูกมันไปไม่ได้ตัณหารักวัตถุเข้าของความอยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมีความเป็นมีได้มาทั้งหมดนั่นก็มาเอามาอะไรก็มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องรูปนามกายใจตัวตนอันนี้แหละเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกคืนทุกมื้อแต่รูปนามกายใจอันนี้มันก็ไม่รู้จักเจ้าของเลี้ยงมันจิตใจเราไม่ภาวนามันก็มาเป็นธาตุเป็นขี้ข้าตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาแทนที่เราจะได้อย่างที่เราคิดหมายแต่มันเลยมาเป็นขี้ข้าตัณหามันมัดไว้แล้วมันก็ไปไหนไม่พ้นมันตายแล้วมันก็กลับมาอีกกลับมาก็เชือกผูกอันเก่านั่นแหละมัดไว้ตายอีกชาติไหมก็กลับมาอีกก็มามัดอีกอยู่อย่างนี้แหละเวลานั่งสมาธิภาวนาต้องตั้งใจให้แน่วแน่เด็ดขาดให้ใจมีกำลังมีความสามารถอาจหาญจิตไม่สงบก็เอาให้มันสงบระงับได้ไม่ได้อย่าไปถอยจิตมันไม่สงบก็เพราะว่า เราตัดเชือกตัณหารักลูกเหมือนเชือกผูกคอตัดเชือกผูกคอไม่ขาดเชื
ชือกผูกในคอเราแล้วมันไปมัดใส่ต้นไม้มัดใส่หินไว้มัดอะไรมันก็อยู่อย่างนั้นแหละไปไหนไม่ได้ถ้ามีผู้มาถามว่าทำไมไม่ไปไหนไม่ภาวนาหรือข้าไปไม่ได้แล้วเชือกผูกคอขอให้ท่านตัดให้ด้วยผู้ตอบเขาก็จะตอบว่าก็ใครผูกก็แกเป็นคนผูกแกก็ตัดเองสิไปนั่นแหละตัดไม่ได้แกก็ตายอยู่นี่แหละเขาก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็มัดไว้นั่นแหละมัดเป็นที่ไว้เกิดในชาติใดก็มัดไว้ในภพนั้นชาตินั้นพ่อของข้าแม่ของข้าลูกของข้าหลานของข้าพี่น้องป้องปายของข้ามันมัดไว้ทั้งนั้น มัดคอไว้คอมันกิ่วหัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่มันเลยไม่หลุดออกไม่ได้ตัณหารักผัวรักเมียเหมือนปอผูกศอกเหมือนมัดไพ่หลังมันไปบ่ได้ต้องตัดคราวนี้ต้องตัดให้มันขาดภาวนานั่นแหละไม่ใช่เอาเขียนหนังสือตัดไม่ใช่เอาคำพูดนี่ตัดเอาจิตตัดนั่งสมาธิภาวนานิดๆหน่อยๆก็ว่าเป็นทุกข์เป็นร้อนทนไม่ไหวกันเกิดมาใหญ่แล้วมาหาเอาผัวมาหาเอาเมียทำไมมันหาได้หาเอามรรคผลนิพพานมันไม่ได้หรือดูเรื่องของเราให้ดีเรื่องคนอื่นอย่าไปวุ่นวายทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่แหละพระพุทธเจ้าตัวอวิชชาคือจิตไม่รู้มีแต่อยากรู้แต่ไม่ภาวนาให้มันรู้มันมีภาวนาตั้งใจให้มั่นแล้วมันก็ตัดเชือกตัดปอตัดอารมณ์สัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงในจิตใจของผู้ภาวนานั่นแหละคือต้องฝึกฝนอบรมจนเกิดสติสมาธิปัญญาในจิตใจของผู้ปฏิบัติมันจึงตัดได้ถ้าผู้นั้นไม่ฝึกฝนอบรมไม่ทำจิตทำใจของตนให้ออกจากเรื่องราวเหล่านี้ให้ได้มันก็ติดอยู่อย่างนี้แหละจะขึ้นไปไหนไปอยู่ที่ไหนมันก็ให้ผู้อื่นแก้ไม่ได้ไม่มีผู้ใดมัดก็จิตราคะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาที่ไม่ภาวนานี่แหละมันมัดไว้เองมัดไว้มันเหยียบไว้มันข่มไว้มันฆ่าให้ตายอยู่ในสิ่งเหล่านี้เรายังจะเข้าใจว่าเราอยู่ดีสบายไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างไรมันเหยียบย่ำหัวใจเราให้เกิดทุกข์โทมนัสครับแค้นแน่นใจร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ในโลกอันนี้แหละย่อมมีความทุกข์ใจและมีความทุกข์กายด้วยทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าทุกขเวทนาต่างๆสุขเวทนาต่างๆที่มันเกิดมีขึ้นมันเกิดขึ้นที่กายวาจาจิตนี่เองคราวใดเวลาใดร่างกายสังขารเราอยู่ดีสบายก็เหมือนกับว่าสบายไปหมดคราวใดเมื่อใดสังขารร่างกายไม่สบายก็เป็นไม่สบายคันสบายก็สบายไปหมดคือมันเกี่ยวโยงกันเพราะความยึดถือจิตใจเรามายึดถือไม่ใช่กิเลสมันมายึดมาถือกิเลสมันไม่ได้ยึดถือถ้าละปล่อยวางแล้วกิเลสมันก็หลุดไปมันหลุดไปจริงๆแล้วก็ไม่กลับมาอีกแท
ที่มันเราละแล้วถอนแล้ววางแล้วมันกลับมาอีกคือว่ามันยังไม่ได้หลุดมันหลบกับหลุดมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละมันหลบไปหลบมาเราไม่รู้เท่าทันมันก็หลุดไม่ได้มันก็ผูกไว้มัดไว้เหมือนคนมัดสัตว์ใหญ่ก็ต้องเอาเหล็กมัดเหมือนมัดช้างถ้ามัดวัวควายช้างอาม่ามันตัวมันเล็กก็เอาเชือกปอมัดมันก็อยู่สัตว์เล็กลงมาก็มัดสิ่งเล็กน้อยลงมามันก็อยู่ใจคนเรานี่ก็เหมือนกันท่านให้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเพื่อให้เอาคุณพระพุทธเจ้ามัดจิตมัดใจให้จิตใจมาจดจ่ออยู่ในคุณพระพุทธเจ้าอันพระพุทธเจ้านั้นต้องแบ่งภาคจึงจะเข้าใจถ้าไม่แบ่งภาคอย่ามายึดว่าร่างกายก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ร่างกายเป็นของโลกเขาแม้จะมีรัศมี6 ประการอะไรสวยงามทุกอย่างพระวรกายของพระพุทธเจ้าก็ตามรูปขันธ์ร่างกายนี้มีชราความแก่เหมือนกับคนเราธรรมดาแต่ความดีความสวยงามพระองค์เป็นผู้มีปุริสลักษณะสวยงามพิเศษเพราะว่าพุทโธพระพุทธเจ้าแต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยชราพยาธินั้นเหมือนกันหมดก็ดูสิเมื่ออายุของพระองค์พรรษาได้80 พรรษาตรัสรู้ได้45 ปีก็โยอย่างธรรมดาไม่ได้แล้ว80 บริบูรณ์ก็เรียกว่าเอามอกเอาพอดีไม่เลยนั้นคำว่าพอดีนั้นก็คือว่าขนาด80แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงที่สุดอย่างพระพุทธเจ้าพุทโธนั้นก็ยังพอไปมาได้อยู่แต่ถ้าหากว่ามันเลย80ไประวังไอ้ตัวนั่งก็โอยนอนก็โอยลุกก็โอยหลงลืมไปทั่วเวลาจะลุกด้วยตนเองก็ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ได้ต้องหาที่เกาะหาที่หน่วงขึ้นเวลาลุกขึ้นก็เอาโน่นเอาทั้งตูดขึ้นก่อนนั่นแหละคือว่ามันเลย80ไปแล้วลำบากแต่พรของพระในทางพุทธศาสนาท่านก็ให้อายุทุกคนว่าให้ได้100 ปี100 ปีนะมันแย่ที่สุดละดีบุดีก็ตายในห้องน้ำลุกขึ้นมาล้มลงก็ตายในห้องนอนในที่นอนก็ตายได้ลุกขึ้นไปแล้วก็เป็นล้มลงก็ตายอยู่ในที่นอนนั่นแหละนั่นแหละคือว่าพระพุทธเจ้าพระองค์เอาขนาด80เข้าฌานภาวนาไปสู่นิพพานที่แล้วรอดไม่ต้องมาเกาะเกี่ยวน่วงเหนี่ยวเอากระดูก300 ท่อนนี่เป็นทุกข์เป็นร้อนไปไหนมาไหนก็หาบไปแบกไปหามไปพายไปหนักที่สุดนี่แหละให้ดูสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนพุทโธจริงๆหมายถึงจิตบริสุทธิ์จิตใสสะอาดจิตหมดกิเลสราคะจิตหมดกิเลสโทสะจิตหมดกิเลสโมหะคำว่าพุทธพุทโธนั้นแม้คนเราก็ตามรูปร่างจะเป็นคนหัวดำผ้าดำอย่างไรก็ตามถ้าภาวนาจริงๆให้จิตใจนั้นหลุดออกจากกิเลสความโกรธหลุดออกจากกิเลสความโลภหลุดออกจากกิเลสความหลงกิเลสราคะโทสะไม่มีในจิตใจของผู้ปฏิบัติ
แม้จะเป็นญาติเป็นโยมเป็นคฤหัสถ์อย่างไรก็ตามก็เข้าถึงพุทธพุทโธจิตใจบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสได้เหมือนกันสมัยครั้งพุทธกาลแก่ชราอย่างลาทะพราหมณ์หาผู้เป็นอุปัชฌาย์ให้ไม่ได้เพราะแก่แล้วถ้าใครเป็นอุปัชฌาย์ก็จะลำบากจะได้ปฏิบัติลูกศิษย์เท่าลูกศิษย์แก่ชราภาวนาก็ไม่เป็นแต่กินกับนอนใช่ไม่ได้หาอุปัชฌาย์ก็ไม่มีหาผู้จะเป็นอาจารย์ให้ก็ไม่มีวันลาทะพราหมณ์จะบวชมาขอบวชในศาสนาจนพระพุทธเจ้าได้ประกาศในหมู่สงฆ์ว่าลาทะพราหมณ์อยากจะบวชใครเล่าจะเป็นอุปัชฌาย์ให้ใครมีบุญคุณอะไรต่อลาทะพราหมณ์นี้หรือว่าลาทะพราหมณ์นี้ได้ทำประโยชน์ให้แก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็เป็นอุปัชฌาย์ให้ลาทะพราหมณ์บ้างลาทะพราหมณ์แก่อยากบวชพอพระองค์ประกาศในหมู่สงฆ์ทั้งหลายทั้งที่สงฆ์เป็นพระอรหันต์ก็ไม่หันหน้ามาหาลาทะพราหมณ์ยังมีพระสารีบุตรธรรมดาว่าพระสารีบุตรนั้นเพียบพร้อมด้วยสติปัญญาและรู้จักบุญคุณของผู้มีคุณนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาพระสารีบุตรนั้นท่านไม่ยึดไม่ถือเหมือนคนเราใครทำคุณทำประโยชน์ใครมีอุปนิสัยบารมีอย่างใดท่านพระสารีบุตรพุทธสาวกเป็นสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเท่ากันกับว่าพระหัตถ์ขวาหรือแขนขวาคนเราแขนขวามีกำลังเหมือนแขนขวาพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรเป็นผู้รู้จักบุญคุณอย่างท่านได้พบได้เห็นได้กราบไหว้พระอัจฉริไปเผยแผ่ธรรมได้ฟังธรรมของอัจฉริว่าเยเกจิสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ย่อมมีเหตุมีปัจจัยดับไปได้บรรลุเป็นโสดาปัตติผลเป็นพระอริยบุคคลจากนั้นมาพระสารีบุตรนั้นเป็นผู้รู้จักคุณของอาจารย์ผู้แสดงธรรมให้ฟังเมื่อท่านจะหลับจะนอนทุกคืนทุกครั้งท่านระลึกถึงพระอัจฉริว่าเดี๋ยวนี้ท่านอยู่ทิศไหนถ้าเราจะพระอัจฉริอยู่ทิศเหนือท่านก็พินศีรษะไปหาทางทิศเหนือถ้าพระอัจฉริอยู่ทางทิศใต้ท่านก็พินศีรษะไปทางทิศใต้พระอัจฉริไปอยู่ทางทิศตะวันตกก็พินหัวไปทางทิศตะวันตกพระอัจฉริอยู่ทิศตะวันออกเวลานอนสารีบุตรก็นอกจากกราบไหว้ระลึกถึงแล้วพินหัวไปทางตะวันออกเวลานอนท่านก็ไหว้อาจารย์ไหว้พระพุทธเจ้าไหว้พระอาจารย์คือเป็นผู้รู้จักบุญคุณเมื่อมาถึงลาทะพราหมณ์ก็สารีบุตรรับรองว่าลาทะพราหมณ์นี้มีประโยชน์แก่ข้าพระองค์พระสารีบุตรทูลตอบพระพุทธเจ้าว่าคราวหนึ่งข้าพระองค์ไปบิณฑบาตลาทะพราหมณ์นี้ก็ไม่ได้ใส่บาตรหรอกแต่ว่าลาทะพราหมณ์นี้บอกให้คนอื่นว่าญาติโยมพระท่านมาบิณฑบาตมาโปรดพากันใส่บาตรด้วยเท่านั้นแหละ
แค่นั้นพระสารีบุตรท่านก็เห็นคุณของคน ว่าเข้าทัพพีนั้นเข้าปั้นนั้นหล่นลงบาทสารีบุตรเพราะลาถพราหมณ์คนนี้ข้าพระองค์จะเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ลาถพราหมณ์แต่ลาถพราหมณ์นั้นบวชมาแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอาจริงเอาจังจนละกิเลสความโกรธความโลภความหลงได้อย่างเด็ดขาดเป็นพระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเข้าถึงพุทธะพุทโธพุทธะที่เราภาวนาว่าพุทโธจะว่าไม่ดีไม่ได้พุทธะพุทโธพระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเสียอย่างเดียวอะไรอะไรก็เกิดมีในพุทธศาสนาไม่ได้แม้เราทุกคนที่เกิดมาก็จะไม่ได้ยินเสียงคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆจะไม่ได้เห็นผ้ากาสาวพัสของนักบวชนุ่งห่มแสดงออกให้เราเห็นถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าเมื่อพุทโธบังเกิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนโลกให้เป็นธรรมไม่มีอะไรที่จะต้องลังเลสงสัยอีกการปฏิบัติภาวนานั่งสมาธินั่งกรรมฐานก็อย่ามีใจท้อแท้อ่อนแอพระพุทธเจ้าย่อมเป็นพระพุทธเจ้าวันยังค่ำพระพุทธเจ้าย่อมตั้งแต่วันตรัสรู้มาตลอดจนนิพพานก็เป็นพระพุทธเจ้าอยู่อย่างนั้นแม้ท่านจะดับขันธ์เข้าสู่นรพานแล้วก็ยังเป็นพระพุทธเจ้าอยู่คือว่าละกิเลสพร้อมทางวาสนาได้หมดไม่มีกิเลสอย่างเก่าแก่จะมาปกคลุมจิตใจของพระพุทธเจ้าอีกชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าตลอดกาลที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์เข้าสู่นรพานพระพุทธเจ้าตายไปแล้วนะมันเป็นเพียงรูปร่างกายเป็นเรือนร่างของพระพุทธเจ้ามาอาศัยอยู่เท่านั้นเองพระพุทธเจ้าจริงๆไม่ได้แตกไม่ได้ตายบริสุทธิ์หลุดพ้นออกจากกิเลสผ่องใสบริสุทธิ์ยิ่งกว่าแก้วมณีโชติที่โลกเขาสมมติว่าแก้วดวงดีวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าท่านไม่มีความขุ่นข้องหมองใจมีจิตใจอันบริสุทธิ์เรียกว่าพุทโธพระพุทธเจ้าธัมโมพระธรรมสังโฆพระอริยสงฆ์ล้วนแล้วแต่เป็นของใสบริสุทธิ์หลุดพ้นออกจากกิเลสความโกรธไม่มีในใจความโลภอยากได้ไม่มีในใจความหลงไม่มีในใจของพุทโธพุทธะพุทโธพุทธะนั่นแหละไม่เฉพาะแต่ว่ามีในพระองค์อย่างเดียวแม้เราทุกคนพากันละกิเลสความโกรธที่มีอยู่ให้เบาให้บางให้หมดไปสิ้นไปไม่ให้มายึดหน้าถือตาไม่ให้มายึดตัวถือตนไม่ให้มายึดว่าตัวเราของเราตัวเราของเราที่ไหนบอกได้ว่าฟังหรือถ้าบอกได้ก็บอกสิบอกไว้ไม่ต้องแก่นะฟันไม่ต้องหลุดนะเนื้อหนังมังสังไม่ต้องเหี่ยวนะผมไม่ให้งอกนะได้ที่ไหนถึงเวลามันผมงอกมันก็ขาวโพลนหมดหัวนะเวลาฟันหลุดออกมาก็หาฟันเคี้ยวเข้าไม่ได้แกชรามาจะลุกก็ร้องโอยปวดหัวเขาหลวงพ่อมียาใส่หัวเข่าได้ที่ไหนช่วยเป่าให้หายเจ็บหัวเข่าบ้างมันจะได้อย่างไรชราความแก่พยาธิความเจ็บไข้มรณะความตาย
มันมีอยู่อย่างนี้แต่จิตหลงจิตไม่รู้ของเราต่างหากมายึดเอาทุกข์มันก็ได้ทุกข์ตลอดวันเมื่อไม่ยึดถือทุกข์สุขก็ไม่ยึดจิตมันก็ว่างจิตมันก็สบายการปฏิบัติภาวนาไม่ใช่ว่าภาวนาให้ร่างกายสบายมันแก่ก็ให้หนุ่มขึ้นมามันหนุ่มก็ให้เป็นเด็กขึ้นมามันไม่ได้อย่างนั้นได้จิตตาภาวนาจิตใสสว่างกระจ่างแจ้งจิตไม่ยึดไม่ถือสุขทุกข์ปรากฏการขึ้นมาได้ดีมีสุขก็ไม่หลงทุกข์ยากลำบากลำคาญเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ตามท่านก็ไม่หลงนั่นแหละจึงชื่อว่าพุทโธพระพุทธเจ้าพุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ในใจธัมโมพระธรรมอยู่ในใจสังโฆพระสงฆ์อยู่ในใจภาวนาอยู่ในใจจิตใจหมดใสสะอาดจิตใจพากายวาจาจิตประพฤติคุณงามความดีทานศีลภาวนาอยู่ทุกวีวันนี่แหละคือว่าพุทโธแท้ไม่ใช่พุทโธปลอมไม่ใช่ใครจะมาปลอมเอาได้พุทโธนั้นต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้ละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดไปสิ้นไปจึงจะถึงคำว่าพุทโธนั้นฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆดังกล่าวมานี่แหละเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังมาโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสฟังธรรมเป็นโอกาสที่เราจะได้นั่งสมาธิภาวนากันการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งอกตั้งใจรวมกำลังจิตใจเข้ามาภายในไม่ให้จิตใจเราแส่สายไปตามร้อนหนาวภายนอกเรื่องคนอื่นผู้อื่นไม่ต้องเกี่ยวเมื่อเรานั่งเรียบร้อยหลับตาแล้วก็ตั้งใจระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยทั้งหมดทั้งมวลก็ให้รวมเข้ามาสู่จิตใจของเราที่นั่งภาวนาพุทโธพุทโธอยู่นี่ตัวเราใจเราอยู่ในที่นี้ไม่ต้องไปที่อื่นสิ่งนั้นก็คือจิตดวงผู้รู้มีอยู่ในกายในจิตของเราทุกคนให้รวมกำลังจิตใจอันนี้เข้ามาตั้งมาสงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวอะไรสู้ใจของเราไม่ได้ใจของเราทุกคนนั่นแหละเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ทั้งทางโลกและทางธรรมถ้าเรายิ่งภาวนาทำใจให้สงบแน่วแน่มั่นคงได้ดีเท่าไร
ชื่อว่าเป็นผู้ไม่จนภาวนาพุทโธอยู่ในใจไม่จนใจจนสิ่งภายนอกไม่สำคัญจิตใจเราไม่จนภาวนาพุทโธได้ทุกลมหายใจจนเลิกละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในใจนี้ให้หมดสิ้นไป นั่นแหละสำคัญในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเปตาโลกโลกใดก็ตามให้ชื่อว่าโลกที่มีดวงจิตดวงวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายอยู่อาศัยให้พากันรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นไม่ต้องไปลุ่มหลงมัวเมาตามเรื่องราวภายนอกรูปขันธ์ร่างกายของเรานั่งที่นี่ภาวนาพุทโธอยู่ที่นี่ก็ให้จิตใจเย็นสบายในที่นี่ไม่ต้องไปเป็นทุกข์เป็นร้อนกับเรื่องอดีตอนาคตแม้เราจะทำอะไรจะไปทางไหนจะอยู่อย่างไรเป็นเรื่องของวิบากขันธ์คือรูปขันธ์ของคนเรายังมีอยู่ก็ต้องมีกิจกรรมการงานไม่เป็นบุญก็เป็นบาปแต่เวลานี้เป็นเวลารวมกำลังตั้งใจให้มั่นคงไม่ให้หลงไหลหวั่นไหวไปตามโลกธรรมโลกธรรมมีอยู่8ประการโลกธรรม8ประการมันกระทบกระเทือนจิตใจของคนเราและสัตว์โลกอยู่เสมอที่มันกระทบได้ก็เพราะยังมีความยึดถืออยู่ถ้าไม่ยึดถือแล้วท่านว่ามันก็หลุดหลุยได้ทุกอย่างทุกประการอย่ามีความยึดถือในเรื่องราวภายนอกอดีตอนาคตให้รวมกำลังจิตใจเข้ามาอยู่ในปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบคือรูปกับใจรูปกับนามตัวตนของเราทุกคนนั่นแหละอันรูปขันธ์นี้เป็นเรือนร่างของจิตใจจิตใจมาเกิดในโลกนี้ก็มาอาศัยร่างกายอันนี้เป็นอยู่เหมือนคนเราที่เกิดรูปกายมาแล้วจะต้องมีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยกันลมกันฝนกันแดดกันภัยอันตรายไม่ว่าจะเกิดจากคนจากสัตว์เกิดอะไรก็ตามถ้ามีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยกำบังป้องกันภัยแล้วส่วนมากก็ภัยอันตรายก็ไม่ค่อยจะถึงเพราะมีบ้านเรือนเป็นที่อยู่สบายแล้วอะไรมาก็บ้านเรือนเป็นที่กำบังคนเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งก็ได้สรีระร่างกายอันนี้ครบทุกส่วนทุกประการแล้วคนเราที่มีตาดีตาไม่บอดหูดีหูไม่หนวกจมูกดีลิ้นดีกายดีใจดีมันก็เท่านี้แหละเมื่อเราได้ดีมาแล้วครบตามอาการ32เป็นธรรมดาของรูปนามคนเราต้องมันก็แค่นี้ทีนี้จะให้ดีขึ้นไปอีกก็มีหลักทานศีลภาวนาทานศีลภาวนานี่คือว่าย่อเข้ามาให้มันสั้นให้มันน้อยคือทานการทำบุญให้ทานหนึ่งการรักษาศีล5ศีล8ขึ้นไปหนึ่งการปฏิบัติภาวนาไม่ให้จิตใจเราไปดีใจเสียใจตามอารมณ์ต่างๆตั้งใจให้มั่นพุทโธให้ดีพุทโธภายในไม่ใช่พุทโธภายนอกพุทโธภายนอกนั้นใครๆก็พุทโธได้เด็กอมมือมันก็ว่าได้พุทโธพุทโธแต่มันไม่รู้ความหมายผู้ปฏิบัติให้รู้ความหมายตั้งใจให้ถูกทำใจให้องอาจกล้าหาญไม่ต้องเป็นคนทุกข์ร้อนในใจ
อันโลกธรรมนั้นความสรรเสริญเยินยอคนเราชอบแต่ว่าความติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีนั่นคนไม่ชอบแล้วมันก็ได้เท่ากันนั่นแหละเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกสรรเสริญกับนินทามันก็เหมือนกับว่าเราหาบอยู่นั่นแหละมีลาภเสื่อมลาภก็เป็นธรรมดาของโลกเวลามีลาภดีใจเวลาลาภเสื่อมหมดไปสิ้นไปก็ไม่ดีความจริงมันก็เท่าเก่านั่นแหละมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภมียศก็ต้องเสื่อมยศจะไม่เสื่อมอย่างใดเป็นอันว่าอยู่ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกแล้วไม่ว่าวัตถุเล็กน้อยปรมาณูก็ตามใหญ่ที่สุดเท่ากับผืนแผ่นดินท้องมหาสมุทรท้องฟ้าก็มีเกิดมีดับเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอจะเอาแน่นอนไม่ได้แน่นอนที่สุดก็คือจิตใจผู้รู้อยู่ภายในใจของเราอย่าได้หวั่นไหวภาวนาในใจไว้นึกน้อมเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พระธรรมเป็นอารมณ์พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายเป็นอารมณ์เอาทานศีลภาวนาที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นอารมณ์จิตใจก็ย่อมโล่งโปร่งเย็นสบายพุทโธอยู่ในดวงใจให้จิตใจเราเย็นสบายเหมือนอากาศในถ้ำผาปล่องอากาศในถ้ำผาปล่องเวลานี้ไม่หนาวเกินไปเรียกว่าเย็นสบายเมื่ออากาศเขาเย็นสบายใจเราเย็นสบายหรือไม่ถ้าใจไม่สบายก็รีบภาวนาเขาไอ้เจ้าใจนี่มันคอยไปทุกข์ไปร้อนแทนผู้อื่นไม่ได้มาพินิจพิจารณาทำกรรมฐานให้แน่นอนถ้ามากำหนดทำกรรมฐานให้แน่นอนแล้วจิตใจจะได้เย็นตลอดวันเย็นตลอดคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถในโลกนี้มีสุขก็มีทุกข์อย่างนี้แหละมีหนาวก็มีร้อนตามธรรมดาของโลกเพิ่นให้ชื่อว่าโลกมันเป็นทุกข์นำความทุกข์ให้เกิดมีขึ้นมีรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่นทางพ้นทุกข์คือทางจิตทางใจมารู้จักจิตใจรู้จักเอาใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นให้ใจรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในลักษณะสามอาการคือหลักอนิจจังหลักทุกขังหลักอนัตตาเป็นของมีอยู่ประจำในโลกเหล่านี้แหละขึ้นชื่อว่าโลกไม่ว่าอยู่ที่ไหนพบใดชาติใดก็ตามก็ตกอยู่ในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลาฉะนั้นใจที่ภาวนาอยู่เพียรเพ่งอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในจิตจนเห็นว่ารูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลตัวเราตัวเขานี่ไม่มีสิ่งใดจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนมีเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้แหละดูแต่มนุษย์คนเราที่เราเห็นกันอยู่ในโลกสมัยนี้เวลานี้วันนี้คืนนี้แหละมันก็ชั่วระยะหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอถ้ามันเกิดได้มันก็ตายได้เกิดได้มันก็ดับได้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุไม่มีจิตใจครองก็ตามมันก็เกิดดับอยู่ตามหน้าที่นั่นเองยิ่งเมื่อมีจิตวิญญาณครองอยู่ในร่างกายสังขารอย่างมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ย่อมมีความทุกข์เพราะว่าเมื่อมันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมามันก็ย่อมได้รับผลหรือสุขเวทนาสบายก็ได้รับผลในนี้แหละ
เวลานั่งภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนานั้นมันจึงให้ล้ำลึกอยู่ในใจเสมอพุทโธอยู่ในดวงใจ ยังดวงจิตดวงใจของเราให้มีความเยือกเย็นสบาย ไม่ให้ไปทุกข์ร้อนแทนบุคคลผู้ใดจงให้รู้ให้เข้าใจว่าตัวเราของเราจริงๆนั้นมันไม่ใช่ของภายนอกแต่เป็นของภายในตัวเราคือรูปร่างกายธาตุดินน้ำไฟลมนี้เราจะใช้มันได้ก็ในเมื่อเวลามันอยู่ดีสบายธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ายังสม่ำเสมอกันอยู่ก็ใช้การได้เมื่อใช้ได้ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวเราของเราแท้ที่จริงนั้นมันไม่ใช่แต่มันใช้ได้ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองทีนี้ถ้ามันเกิดใช้ไม่ได้ขึ้นมาเราจะไปใช้มันได้ที่ไหนใช้ไม่ได้จงภาวนาทำใจให้สงบระงับตั้งมั่นเย็นสบายอยู่ในหัวใจนั่งอยู่ก็ภาวนาในใจยืนอยู่ก็ภาวนาในใจเดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาในใจพุทโธพุทธะจิตผู้รู้อยู่ที่ไหน ก็ให้รวมกำลังมาสู่จิตใจดวงผู้รู้อยู่สิ่งอื่นใดนอกจากจิตใจดวงผู้รู้นี้ออกไปทั้งโลกแหละไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปย่อมเป็นเรื่องทุกข์ใครไม่รู้ไปยึดถือก็เป็นทุกข์การที่ใจมายึดว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้าตัวเราของเราฟุ้งซ่านรำคาญไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้นอย่าได้ลุ่มหลงมัวเมาไปรวมกำลังมาตั้งมั่นในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจนี้ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อรวมกำลังเข้ามาที่นี่แล้วอะไรมันก็มารวมที่ใจที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในนี่แหละถ้านอกนี่ไปแล้วอย่าได้หวังเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะมันเป็นกระแสของโลกไม่ใช่กระแสของธรรมกระแสของธรรมก็คือให้รู้อยู่เห็นอยู่ในจิตใจภายในนี้ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนอยู่เลยเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงทั้งหมดทั้งมวลทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุทั้งหลายที่จิตใจมาลุ่มหลงมัวเมาอยู่นี่ทั้งหมดนี่แหละจงปล่อยวางเลิกละอาการทั้งหมดออกไปนั่งก็ภาวนารู้ใจของเราเองกิเลสอันใดมันจะเกิดขึ้นก็เลิกละออกไปหมดสิ้นเตือนใจของตัวเองให้ได้ว่าความตายนั้นมันใกล้เข้ามาหรือว่ามันตายไปโดยลำดับแต่ปัญญาวิชาเราไม่ทันก็เข้าใจว่ามันไม่แตกไม่ทำลายชีวิตของคนเรานั้นมันเปรียบเหมือนอย่างเราจุดธูปจุดเทียนเมื่อจุดแล้วมันก็ไฟมันก็ไหม้เมื่อไฟไหม้แล้วมันไม่ใช่อยู่ที่เก่าเทียนที่ยาวประเดี๋ยวก็สั้นลงไปสั้นลงไปผลที่สุดก็หมดก็ดับชีวิตของคนเราแต่ละบุคคลมันก็เหมือนไฟไหม้ธูปไหม้เทียนอย่างนั้นแหละมันเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายที่มีความเกิดขึ้นเป็นรูปสังขารคือตัวของคนเรานามสังขารคือจิตใจของคนเราเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ชั่วระยะเดียวมันก็
เสื่อมไปสิ้นไปหมดไปดับไปผลที่สุดก็ไม่มีอะไรเหลือธาตุดินก็เป็นธาตุดินไปธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันก็เป็นไปตามหน้าที่ของเขาจิตกิเลสจิตตัณหาก็พาเวียนว่ายตายเกิดต่อไปจิตผู้ใดเลิกละปลดปล่อยหยุดนิ่งไม่ไปที่ไหนมีความรู้แจ้งเห็นจริงอยู่ในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เรียกว่าหยุดเกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายต่อไปอีกมีความสงบตั้งมั่นจิตใจเยือกเย็นสบายไม่ได้หมายว่ากายสบายกายนี้จะหาความสบายได้ยากเพราะว่าร่างกายทุกสิ้นส่วนมันเต็มไปด้วยพยาธิคอยรอวันแตกวันทำลายอยู่อย่างนั้นเองแต่จิตใจผู้รู้ผู้เห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจเป็นที่โยอาศัยของผู้ปฏิบัติธรรมไม่ว่ายุคใดสมัยใดไม่มีอะไรเสื่อมไปสิ้นไปเลยธรรมปฏิบัติขอให้ตั้งใจปฏิบัติทุกลมหายใจเข้าออกพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าถ้าผู้ใดภาวนาบทใดข้อใดก็ตามหรือว่านึกถึงความตายที่จะมาถึงตนให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกย่อมตัดบ่วงห่วงอะไรกิเลสตัณหาในจิตใจนั้นได้หมดสิ้นไม่ต้องสงสัยมรณังเมภวิสสติเราต้องตายภายใน100 ปีแม้จะเลย100 ปีไปก็ไม่พ้นความตายคำว่าตายนี่มันเป็นเรื่องธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่มันประชุมกันอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็แตกสลายไปตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเองจิตใจผู้ไม่ตายมีอยู่ภายในกายนี่แหละเวลานี้ที่มันตายมันเกิดก็ด้วยอำนาจกิเลสราคะตัณหากิเลสโทสะกิเลสโมหะมันห่อหุ้มจิตใจพาให้ดิ้นรนวุ่นวายเกิดตายอยู่ไม่จบสักทีเมื่อมานั่งภาวนาทำความเพียรทำใจให้บริสุทธิ์หลุดพ้นออกจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนไม่มายึดเรายึดของเราในโลกนี้ทั้งโลกนี่แหละไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของใครทั้งนั้นเขาเกิดขึ้นมาตั้งอยู่เขาก็ดับไปตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเองเมื่อผู้ปฏิบัติมาเห็นแจ้งว่าโลกนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาเป็นของโลกธรรมดาเจ็บให้รู้เท่าทันอย่าได้มาดีใจเสียใจไปตามเรื่องราวเหล่านี้จงทำความรู้แจ้งในจิตใจของผู้ปฏิบัติในใจของผู้ปฏิบัตินั้นเรียกว่าเห็นแจ้งด้วยปัญญาเมื่อเห็นแจ้งด้วยปัญญาความยึดตัวยึดตนยึดเรายึดของเราก็คลายออกไปโดยลำดับจนหมดไปสิ้นไปในวันเวลาหนึ่งจนได้จงรวมกำลังเข้ามาตั้งภายในอย่าให้จิตใจวุ่นวายภายนอกให้ใจมีความเยือกเย็นสบายตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจอะไรผ่านตาผ่านหูผ่านจมูกผ่านลิ้นผ่านกายก็ให้เห็นว่าสิ่งที่มันผ่านอยู่นั้นให้ระวังจิตใจอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเมื่อมันผ่านได้มันก็ดับไปได้เมื่อมันผ่านได้มันก็แก่ชราชำรุดทรุดโทรมไปได้อย่าไปยึดไปถือให้มากเกินไปพุทโธจิตผู้รู้อยู่ที่นี้จงให้รู้ให้แจ้งอยู่ในจิตในใจของตัวเองเมื่อคนอื่นพูดอะไรไม่สบกับหูกับใจ
ก็อย่าไปยึดไปถือปล่อยให้มันผ่านไปเสียมันก็หมดเรื่องไม่ต้องมาทำใจให้วุ่นวายกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ให้เห็นว่าอะไรอะไรมันเกิดมันมีขึ้นมันก็ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นเองหน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องปฏิบัติเรื่อยไปภาวนาเรื่อยไปจนถึงซึ่งนิพพานถึงนิพพานอยู่ที่ไหนนิพพานก็อยู่ในจิตในใจทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวนี้กิเลสมันห่อหุ้มไว้จึงไม่รู้พระนิพพานจึงมีหน้าที่ปฏิบัติบูชาในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาปฏิบัติบูชาอย่าให้มีจิตใจขุ่นหมองเศร้าหมองชั่วระยะหนึ่งที่เราตั้งใจภาวนาอยู่ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ที่ไหนให้รู้แจ้งอยู่ในที่นี้สงบอยู่ในที่นี้จงให้เห็นในจิตอยู่นั้นอยู่เสมอว่าสิ่งใดมันเกิดขึ้นมาแล้วอย่าเข้าใจว่ามันจะอยู่อย่างนั้นตลอดไปความสรรเสริญเยินยอยกย่องเทิดทูนมันก็เกิดขึ้นชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็ดับไปทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลายไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนอยู่เลยจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของเราภายในให้มีความสงบตั้งมั่นจนรู้แจ้งในหลัก3ประการคืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังมุทธาปจายิโนยัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลังมรณกรรมนี้เป็นยอดกรรมฐานก็ว่าได้คนเราเมื่ออาศัยความประมาทมัวเมาไม่ได้มองเห็นภัยอันตรายจะมาถึงตนคิดเอาเองหมายเอาเองว่าเราคงไม่เป็นอะไรง่ายๆสบายดีอยู่เรายังเด็กยังหนุ่มอยู่ความตายคงไม่กล้ำกายได้ง่ายๆอันนี้เป็นความประมาทมัวเมาโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ